จังหวัดกาญจนบุรีขอเชิญทุกท่านร่วมกันรับชมจินตภาพประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาเรื่องสะพานข้ามแม่น้ำแควรอยจารึกสู่สันติภาพได้ณบัดนี้แคว้นโบราณด่านเจดีย์มณีเมืองการสะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตกณที่แห่งนี้สะพานข้ามแม่น้ำแควสัญลักษณ์แห่งสันติภาพและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดกาญจนบุรีส่วนหนึ่งในบทบันทึกแห่งประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกผู้คนณที่แห่งนี้พื้นที่แห่งสงครามได้มีเฉลยศึกบางชาติบางเผ่าพันธุ์บางภาษาได้ทนทุกข์ทรมานและเสียชีวิตนับพันนับหมื่นคนด้วยผลของสงครามจากการสร้างทางรถไฟสายมรณะและสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้ขอให้ทุกท่านโปรดแสดงการไว้อาลัยแก่ดวงวิญญาณทุกดวงที่ได้ล่วงลับไปด้วยการสงบจิตอธิษฐานรำลึกถึงดวงวิญญาณของผู้ที่จากไปสมรภูมิที่สำคัญได้ปรากฏเด่นชัดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยยุคพุทธศักราช 2328 ในรัชสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 แห่งบรมราชจักรีวงศ์ได้เกิดสงครามขึ้นโดยที่คนทั่วไปเรียกขานกันว่าสงครามเก้าทัพพระองค์ทรงแต่งตั้งพระอนุชากรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถเป็นแม่ทัพได้คุมกำลังทัพจากพระนครเพื่อปกป้องชาติสยามโดยข้าศึกผู้รุกรานได้ยกทัพมาทางกาญจนบุรีในสมรภูมิลาดย่าซึ่งเป็นตัวเมืองเก่าของกาญจนบุรีในขณะนั้นเจ้าจงมองดูเถิดเบื้องหน้าคืออริราชศัตรูที่หมายจะมารุกรานย่ำยีแผ่นดินเราพวกเจ้าจงอย่าได้เสียดายชีวิตแต่จงกลัวความพ่ายแพ้เพราะหากพวกเราแพ้แล้วไสผู้ใดเล่าจะปกป้องแผ่นดินที่เกิดขอให้พวกมึงรวมใจให้เป็นหนึ่งแล้วจงตามกูมาไปขับไล่ศัตรูของแผ่นดินกันไปรักษาเอกราชของชาติให้คงอยู่ผู้ลูกหลานไทยสืบไป ข
ได้ขับไล่อริราชศัตรูไปจากแผ่นดินสยาม พระปรีชาสามารถได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาเหล่านักรบ หากกูยังมีลมหายใจ มันผู้ใดอย่าหมายยังเพียงแผ่นดินกู เมื่อมีความสุขสงบมาช้านานก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคแห่งสงครามความสันติสุขของโลกต้องถึงคราวหมดวาระลงในช่วงระยะหนึ่งและห่วงเวลานั้นคือยุคสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นเหตุให้ประเทศต่างๆในยุโรปเข้าสู่สภาวะสงครามอย่างรวดเร็วประเทศไทยได้ประกาศนโยบายเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใดมาตั้งแต่เริ่มเกิดสงครามและเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 กองทัพญี่ปุ่นได้เปิดการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ในรัฐฮาวายของสหรัฐอเมริกาอย่างสายฟ้าแลบสหรัฐอเมริกาถูกบังคับให้เข้าสู่สงครามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความสำคัญของเมืองกาญจนบุรีทวีขึ้นตามลำดับแต่ที่เด่นชัดคือในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองหรือมหาสงครามเอเชียบูรพาขึ้นญี่ปุ่นได้ใช้ไทยเป็นฐานที่ตั้งหลักอยู่ที่ราชบุรีทัพญี่ปุ่นได้สร้างทางรถไฟชุมทางหนองประดุกผ่านเส้นทางกาญจนบุรีที่แม่น้ำแควที่มีปลายทางยังประเทศพม่าจวบจนปีพุทธศักราช 2485 ด้วยเมืองกาญจนบุรีเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเหตุที่ญี่ปุ่นเลือกเป็นที่ตั้งของทางรถไฟสายสำคัญที่จะข้ามไปพม่าทัพญี่ปุ่นจึงเคลื่อนกำลังกองหนึ่งมาคุมทะเลศึกเพื่อสร้างทางรถไฟอย่าตกใจไปครับพี่น้องชาวเมืองกาญผมร้อยเอกเอบิฮาร่าเคนชินเรียกว่าเคนชินเฉยๆก็ได้ครับทางกองทัพญี่ปุ่นของเราได้ลงมติเซ็นสัญญากับรัฐบาลไทยใช้ไทยเป็นทางผ่านสู่พม่าและอินเดียเราคือมิตรที่ดีต่อกันพวกเราเพียงมาคุมคนงานสร้างทางรถไฟฝากด้วยนะครับพี่น้องทุกท่านเราคงได้เจอกันสักพักใหญ่ๆ นับจากกองทัพญี่ปุ่นได้เปิดแผนการรบในแถบเอเชียอาคเนย์กองทัพญี่ปุ่นพยายามขยายอำนาจสู่อินเดียด้วยการใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านจากพม่าสู่อินเดียตามแผนยุทธศาสตร์ญี่ปุ่นวางแผนดำเนินการสร้างทางรถไฟจากไทยไปสู่พม่าเพื่อการเรียนยุทธปัจจัย ทหารหนุ่มชาวอังกฤษออสเตรเลียฮอลแลนด์แขกมาลายูและชาวชวาถูกเกณฑ์มารุ่นแล้วรุ่นหลังพวกเขาต้องทยอยเดินเท้าจากบ้านโป่งมาถึงค่ายกักกันที่กาญจนบุรีรถไฟสายมรณะสายนี้เริ่มต้นจากสถานีหนองประดุกอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีผ่านจังหวัดกาญจนบุรีสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่ที่บ้านท่ามะขามไปทางทิศตะวันตกแล้วสร้างเส้นทางเลียบไปตามแม่น้ำแควน้อยลัดเลาะไปตามลำน้ำและป่าเขาก่อนเข้าสู่ดินแดนพม่าที่ด่านเจดีย์สามองค์เพื่อให้ถึงปลายทางที่เมืองตันบูซายะประเทศพม่ารวมระยะทาง 415 กิโลเมตรวิศวกรชาวญี่ปุ่นได้คำนวณระยะเวลาในการก่อสร้างไว้ไม่ต่ำกว่า 5-6 ปี แต่ทางกองทัพญี่ปุ่นต้องการสร้างให้เสร็จภายใน1 ปีเพื่อให้ทันแผนบุกเข้าอินเดีย เราเฉลย
ญทั้งหลายจงสร้างทางรถไฟนี้ให้เสร็จภายใน1 ปี และนี่คือที่มาของการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควกองทัพญี่ปุ่นจึงสั่งให้ทหารทุกนายต้องเข้มงวดและเร่งให้เฉลยศึกต้องทำงานอย่างหนักหามรุ่งหามค่ำเพื่อให้ทันเส้นตามกำหนดของกองทัพญี่ปุ่นที่ได้วางเอาไว้ชีวิตของเหล่าเฉลยศึกและกรรมกรแรงงานต่างล้มตายดังใบไม้ร่วงยามหน้าแล้งคนแล้วคนเล่าศพแล้วศพเล่าความทุกข์ทรมานคือสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาได้รับรู้ก่อนที่จะจากไปจากการทำงานที่ยากลำบากจึงได้เป็นผลสำเร็จนั่นคือความยิ่งใหญ่และแล้ววันเวลาแห่งความทุกข์ทรมานของเหล่าเฉลยศึกก็ได้สิ้นสุดลงเมื่อทางรถไฟสายมรณะได้สร้างเสร็จลงใช้เวลาในการก่อสร้างเสร็จเพียง1 ปีตั้งแต่เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2485 ถึงเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2486 กองทัพญี่ปุ่นได้ทำพิธีเปิดทางรถไฟสายนี้อย่างเป็นทางการพร้อมกับการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2486เนื่องจากญี่ปุ่นใช้ไทยเป็นฐานทัพเพื่อเข้าไปปฏิบัติการในพม่าและมาลายูจึงเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรจะต้องทำการทิ้งระเบิดทำลายสนามบินชุมทางรถไฟท่าเรือสะพานเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของญี่ปุ่นและจุดหมายสำคัญที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นคือสะพานข้ามแม่น้ำแควตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2486 กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรกลับเป็นฝ่ายได้เปรียบและเริ่มตีโต้กับกองทัพญี่ปุ่นต้นปีพุทธศักราช 2487 ฝ่ายสัมพันธมิตรมีกำลังเข้มแข็งมากขึ้นเป็นฝ่ายได้ชัยชนะในพื้นที่ต่างๆฝ่ายสัมพันธมิตรจึงได้ใช้กำลังทางอากาศบุกโจมตีตามจุดยุทธศาสตร์อย่างหนักหน่วงสะพานข้ามแม่น้ำแควถูกทหารฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศเป็นครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน 2487 และถูกโจมตีราว10 ครั้งในระหว่างสงครามจนกระทั่งสะพานชำรุดจนไม่สามารถใช้การได้
ฝ่ายสัมพันธมิตรใช้ระเบิดปรมาณูถล่มเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิจึงถึงวันเวลาแห่งชัยชนะเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2487 เที่ยงตรงตามเวลาท้องถิ่นประเทศญี่ปุ่นได้มีการประกาศพระราชโองการของพระจักรพรรดิให้กองทัพญี่ปุ่นทุกแห่งวางอาวุธและยอมจำนนแก่ฝ่ายสัมพันธมิตรโดยปราศจากเงื่อนไขภายหลังสงครามสิ้นสุดลงสะพานข้ามแม่น้ำแควได้รับความเสียหายรัฐบาลไทยโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ซ่อมแซมใหม่ด้วยเหล็กรูปเหลี่ยมและปรับปรุงขึ้นใหม่จากของเดิมเมื่อปีพุทธศักราช 2489 จนสามารถใช้งานได้ดังเดิมปัจจุบันสะพานข้ามแม่น้ำแควได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพที่ทั่วโลกรู้จักส่วนเส้นทางรถไฟสายมรณะได้ถูกรื้อถอนเนื่องจากความไม่ปลอดภัยของการเดินทางและเหตุผลทางการเมืองความสูญเสียจากสงครามเป็นสิ่งที่ผู้ชนะหรือผู้แพ้ก็มิอาจหลีกเลี่ยงได้ความสูญเสียจากสงครามจึงเป็นบทเรียนของความโหดร้ายที่ไม่ควรให้เกิดขึ้นอีกบนโลกใบนี้อีกต่อไป